เฮ้อสมัยนี้เงินทองมันจังหายากอัตคัดเสียจริงๆไอ้คนที่รวยก็รวยกันจนเหลือล้นไอ้คนที่จนก็จนกันจนเหลือลายแต่อย่างผมบ่ของกรงนายไม่เคยเดือดร้อนพออย่างเดียวพอให้ผมมีกัญชาดูดผมเป็นพอใจเขาว่านะบ้องที่หนึ่งเห็นนงนุษย์บ้องที่สองนะพุทธวาจาแม่แต่บ้องที่สามนี่ไม่ไหวนายเห็นแมวเป็นหมานี่สินี่ก็จ้างผมมาร้องส่งก่อนจะร้องส่งขอให้ผมรอสักบ้องนึงฮะเอาก่อนละผมแหมฉันชื่นใจสิเหลือเกินแม่คุณเห็นสวรรค์ไหลไหลนะแดนนี้มีต้นกัญชาปกคลุมแน่นหนาใบกัญชาป่านี้สะพรั่งเวียงวังทองก็รองกระท่อมพังพังดีกว่าเวียงราชวังไม่หวังจะแรมไกลฟังเสียงไฟไหม้บ้องกัญชาช่างชวนสุขาเป็นเพลงพากล่อมขวัญเราหายฟังเพลินดิ่งดังปีพระอภัยมือป้องจับบ้องผู้ใจจะเป็นหรือตายไม่ห่วงกังวลเวียงวังทองหรือจะมาสู่กระท่อมฉันอยู่ผาทูไม่หวังสะพนมีกันช้างสุขว่ามีคู่กำมนถึงหากฉันจนก็ยังสุขล้นไม่หวังใครปองมองเห็นไฟไม่บ้องเป็นควันดังหนึ่งเมฆสวรรค์มีตะเกียงนั้นเหมือนจันทร์ส่องยามจะนอนกายกอดประคองมีผู้สุดรักคือบ้องชวนให้ฉันฟองคือบ้องกัญชา